ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนชาว MyBB ในเว็บบอร์ดทุกท่านนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มทีมนะครับติดตั้งทีมนะครับมาดูคราวที่แล้วนะครับเราติดตั้งนี่เรียบร้อยนะครับตอนนี้จะมาติดตั้งทีมนะครับทีมแม่แบบแม่แบบตอนนี้เรามีอยู่แค่ default นะครับตอนนี้ก็ไปดาวน์โหลดมานะครับผมดาวน์โหลดมาแล้วแตกไฟล์เรียบร้อยเราอัปเดตนะครับตรงนี้คือไฟล์ image ตัว butterfly นี่นะครับจะ image folder นี้เข้าไปก็ได้นะครับเข้าไปขึ้นใน host mybb2ก็จะอยู่ อยู่ นี่ครับบัตเตอร์ฟลายตัวนี้ ผมเปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับต่อไปก็ทำการเข้ามาที่จัดการระบบนะครับมานำเข้าชุดรูปแบบนะครับ ที่คือนำเข้าชุดแบบเลือกไฟล์นะครับไฟล์ก็บัตเตอร์ฟลายทีมที่เรานั่นนะครับ MyDB Team Butterfly ตัวนี้ครับโอเคครับแล้วก็ติดตั้งให้ได้หมดทุกรุ่นนะครับนำเข้ารูปแบบนะครับแสดงมาดูแม่แบบนะครับตอนนี้เห็นไหมครับแต่ตอนนี้เราใช้แม่แบบ default ตัวนี้เป็นตัวนั่นอยู่นะครับดูนะครับตัวนี้เป็นคืออันตัวเดิมทีนี้เราจะเปลี่ยนแม่แบบตัวเลือกก็คือบังคับหรือตั้งค่าเป็นเริ่มต้นตัวนี้นะครับแล้วก็มารีเฟรชดูนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับลองติดตั้งอีกสักแบบหนึ่งนะครับดูนะครับทีมคาร์บอนอิมเมจคาร์บอนผมก็ copy อัพโหลดนี่อิมเมจขึ้นมาที่ MyDB ครับแล้วก็ไปที่จัดการรูปแบบนะครับแล้วก็นำเข้าชุดรูปแบบนะครับดูทีมนะครับทีมคาร์บอนนะครับเราก็ต้องเลือกคาร์บอนไฟล์นี้นะครับเสร็จแล้วติดตั้งใช้ได้หมดทุกรุ่นนำเข้ารูปแบบนะครับเข้ามาดูแม่แบบตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นสามบัตเตอร์ฟลายอยู่เป็นตัวเลือกอันนี้เราลองถ้าใช้ตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับค่าคาร์บอนไปรีเฟรชดูนะครับโอเคเห็นไหมครับอันนี้เรียบร้อยอีกสักอันนึงครับนะเพื่อที่ทีมแจมImage อัพโหลดขึ้นไป MyDB เสร็จแล้วก็มาที่นำเข้าชุดรูปแบบนะครับทีมแจ้งติดตั้งไม่หมดทุกรูปแบบนะครับกลับมาที่แม่แบบแล้วก็ตัวนี้เราก็จะตั้งค่าตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับมาดูนะครับรีโหลดปุ๊บโอเคครับครับ
ก็วิธีการติดตั้งเพิ่มทีมก็มีเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขกับการใช้เว็บบอร์ด MyDB นะครับธรรมะสวัสดีครับ